ค่าจ้างได้เท่าไหร่อะไรหรือว่าต้องเสียภาษีหรือไม่ภาษีไหมคือผมว่าทุกคนในเมืองไทยนะจะต้องเสียภาษีนะอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นว่าพี่โก้ไม่ยอมจ่ายภาษีไม่ใช่นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่านะเรื่องภาษีทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับต้องจ่ายภาษีนะเมื่อกี้ที่เห็นถามนะครับฉะนั้นนอกจากว่ามีบริษัทไหนที่ไม่จ่ายบ้างมีไหมครับคนไหนที่เป็นลูกจ้างแล้วไม่จ่ายมีไหมนะครับฉะนั้นฝ่ายกฎหมาย